อนประตูที่ไม่ได้ล็อกในหมู่บ้านเล็กๆชานเมืองแห่งหนึ่งแม่และลูกสาวอยู่กันตามลำพังคุณแม่มักกลัวคนเข้ามายามวิกาลเธอจึงไม่ลืมที่จะคอยล็อกประตูบ้านของเธอให้แน่นหนาไว้เสมอแต่ทว่าลูกสาวของเธอเกลียดการอยู่ชนบทที่ห่างไกลไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเธอชื่นชมชีวิตในเมืองและอยากไปยังโลกที่มีแต่สีสันตามจินตนาการตามที่ได้ยินในวิทยุเช้าตรู่วันหนึ่งเธอจึงไปตามล่าความฝันของเธอในเมืองใหญ่โดยทิ้งแม่เธอไว้เพียงลำพังขณะที่แม่เธอหลับอยู่เธอจึงหนีออกจากบ้านไปแม่คะลืมซะเถอะว่ามีลูกโง่ๆคนนี้จึงรู้ว่าโลกนี้ไม่ได้งดงามอย่างที่คิดเอาไว้เมื่อเธอไปถึงทางตันไม่สามารถหาความก้าวหน้าเธอจึงสำนึกได้ว่าสิ่งที่เธอทำเอาไว้นั้นมันผิดจนไม่อาจให้อภัยได้10ปีต่อมาลูกสาวจึงได้กลับคืนถิ่นเธอนำร่างกายและจิตใจที่บอบช้ำกลับคืนสู่บ้านเกิดเมื่อกลับถึงบ้านก็ดึกมากแล้วแสงไฟลอดผ่านออกมาตามรอยแยกของหน้าต่างลูกสาวเคาะประตูแต่ไม่มีเสียงใครขานรับแปลกจังเลยอ่ะปกติก่อนนอนแม่ไม่เคยลืมล็อกประตูเลยสักคืนนี่นาแม่ของเธอสีหน้าเศร้าหมองร่างกายสู้ผอมนอนหลับอยู่กับพื้นกระดานเย็นๆแม่คะแม่คะแม่ตื่นขึ้นมาเพราะเสียงร้องไห้เธอจึงอ้าแขนกอดลูกสาวโดยไม่พูดอะไรเลยสักคำหลังจากที่ลูกสาวร้องไห้ในอ้อมอกแม่ลูกสาวก็สงสัยและถามว่าแม่คะทำไมวันนี้ไม่ล็อกประตูล่ะคะถ้ามีใครเข้ามาจะทำยังไงอ่ะจากนั้นแม่ก็พูดว่าไม่ใช่แค่วันนี้เท่านั้นนะแม่กลัวแกจะกลับมาแล้วเข้าบ้านไม่ได้ตั้งแต่แกไปแม่ก็ไม่เคยล็อกประตูอีกเลยแม่ได้ทิ้งวิทยุสมุดหนังสือและทุกๆอย่างในห้องลูกสาวไว้เหมือนเมื่อครั้งที่ลูกสาวจากไปเมื่อ10ปีก่อนคืนนั้นสองแม่ลูกย้อนกลับไปเมื่อ10ปีก่อนพวกเธอล็อกประตูและนอนหลับกันตลอดทั้งคืน